ก็มีปัญญาแกไปส่งไปโรงพยาบาลก็มีปัญญาสิเรียกโรงพยาบาลแล้วแกน่ะรักษาต้องเห็นแน่ละต้องเห็นแน่ผู้ใดไปเป็นยุฟ้าถิ่นทั้งไปปวดก็เป็นแต่ยูนั่นแหละเพราะว่ามาเล่นกินกระดูกสั่นว่าเอ็นเป็นศาสตร์นะคะเราเป็นยังไงเราเป็นคนบาปนี่เรื่องลูกเอ้ยมันคู่นี้สิโอ้นั่นมันเขามีเป็นขั้นแย่งหรอกมันเตะหัวหรอกก็หมักหัวเตะฝาหัวใส่ฝาอะไรเป็นขั้นแย่งนั่นดิตัวเป็นมาเล่นที่กันพวกเราเป็นให้เขาตีเลยเนาะโอ้จับสิ่งนี้มันเตะนะทุกแบบจำเลยก้อมกินสิได้ยินได้เสียงแข็งฝาเจ็บฝาไล่ปลุกมันก็ไม่ได้ตัดอันนี้ผู้แม่ต้องพอกันนอนดูหนอเสียงนะจ๊ะมันเสียงที่ยังช่วยเห็นยังประกันเลยนั่นละเป็นไหนคนก็บ่มักนักผู้คนเอาว่าเขียดเนี่ยเพราะก็มีบ่มักหัวไม่ได้ปลากันสิมันคือกับสมขาดแกก็เลยหนีก็แม่ไว้นอนนั่นแกขาดอยู่วันนี้เลยเป็นไข้เลี้ยงขามาเล่นเราไปในครัวใหม่บ่วันบ่เหลียวตายซื่อเขาแสดงว่าเราเป็นท่อนเป็นยังไงก็ได้บ่เนี่ยไหมทำเป็นมาคุไส้สิเป็นท่อมเป็นท่อมเราก็ไม่มาคือหัวเนี่ยไม่เอาสิมันบอกมาจะบอกมันตะฝุ่นเลยนะจันคือแล้วไม่ได้ปลูกพวกยางยิ่งกับอย่างนะจะมาเล่นพวกนี้แต่ว่ามาเล่นขี่ก็เลยได้ขี่ไม่เห็นว่ามาเล่นขี่ว่าได้ขี่ไม่เห็นขี่ไม่เห็นตากก็ต้องนอนตากแดดมันสิกรอบของเราตากผมมาแต่เอาหัวชื่อไปใส่เศษผ้าซักนี่ชื่อไม่หน่อยพอดโอ้ฝนตกแห้งมาแล้วแม่แต่โน่ว่าว่าให้กูเว้าทั้งหมดเก็บมาว่าต้องหน่อยว่าย่านหน่อยก็ว่าอยู่เพราะมันเกิดตื่นๆก็ลงว่า